อันดับหนึ่งห้ามขานรับเสียงเรียกตอนกลางดึกกลางดึกถ้ามีใครมาเรียกชื่อเกิดเสียงผิดแปลกขึ้นเช่นเสียงของตกเสียงเอียดอาร์ตในตอนกลางดึกคนโบราณเตือนว่าห้ามทักอย่าเผลอไปขานรับเป็นอันขาดเพราะนอกจากเป็นของดำที่ปล่อยออกมาก็อาจจะเป็นผีวิญญาณร้ายก็ได้หากขานรับจะเป็นการเชื้อเชิญผีเข้าบ้านและสิ่งที่ไม่ดีก็จะติดตามมาที่บ้านโดยการเชื้อเชิญของเรานั่นเอง